สวยโตวันนี้โตมาเข้าบ้านเอาไปเจ้าสวัสดีค่ะทุกคนคลิปวันนี้พิเศษมากๆเพราะว่ากิฟไม่ได้มาคนเดียวกิฟมากับพี่อุมานีมีใจถ้าใครที่ชอบถ่ายภาพพอร์เทรตเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักเพจมานีมีใจแน่นอนกิฟเนี่ยติดตามพี่อุมาตั้งแต่ตอนกิฟอยู่มัธยมเนี่ยเป็นคนที่แบบผลงานเป็นเอกลักษณ์มากๆภาพถ่ายเขาจะสดใสเหมือนกับมีพลังงานดีๆแผ่ออกมาเสมอเลยและที่สำคัญก็คือมีแสงแดดและท้องฟ้าเราก็เลยชวนกันไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็มานั่งเม้ามอยกันในฐานะผู้หญิงที่ชอบถ่ายภาพเหมือนกันแล้วเราก็จะสลับกันถ่ายภาพด้วยพี่อุจะเปลี่ยนกิฟเป็นนางเอกญี่ปุ่นส่วนกิฟก็จะเปลี่ยนพี่อุเป็นคนเคร่งครึมจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้เราก็อยู่กันที่โมริฟาร์มสเตย์เนาะพี่อุบอกว่าพี่อุอยากมาที่นี่มากจองยากมากแต่เราก็ได้มาและสวยมากวันนี้เราจะมาถ่ายรูปกันและกันเปลี่ยนกันถ่ายใช่คือกิ๊บแบบไม่ค่อยมีใครมาถ่ายรูปให้เท่าไหร่แต่ว่าวันนี้จะเป็นครั้งแรกที่จะมาเป็นนางแบบให้พี่อุพี่อุมานีมีใจคนที่เรารู้จักมาตั้งแต่มัธยมอ่ะกิ๊บอยู่มัธยมแต่พี่อยู่มหาลัยไงก็จำได้ว่าพี่มาแรงมากช่วงนั้นมาแรงมากเซเลบละแล้ววันนี้เราจะให้เซเลบถ่ายรูปให้บ้าน่ะให้กิ๊บกอดเข่าได้ไหมอันนี้โดนตั๋วได้กับเจ้าคือเห็นพี่อุปกติพี่อุถ่ายรูปพอร์เทรตเป็นหลักเนาะกิ๊บก็เลยแบบอยากรู้ว่าทำไมพี่อุถึงชอบถ่ายพอร์เทรตคืออย่างถ้าเป็นกิ๊บเนี่ยกิ๊บก็เริ่มมาจากว่าชอบถ่ายเพื่อนก็จะไม่ค่อยมีรูปของตัวเองกันใช่ไหมแล้วเวลาไปเที่ยวกันแล้วกิ๊บก็จะถ่ายรูปเพื่อนแล้วพอเขาเอารูปเราไปตั้งโปรไฟล์พิกเจอร์เนี่ยเราจะภูมิใจมากว่าเพื่อนคนนี้ก็ใช้รูปที่เราถ่ายคนนี้ก็ใช้รูปที่เราถ่ายอยากรู้ว่าอย่างพี่อุเดี๋ยวของพี่อุไม่มีเรื่องแบบนี้ไหมก้อนความรู้สึกที่ของกิ๊บอะพี่มีเหมือนกันหมดเลยความรู้สึกที่เอากล้องไปถ่ายเพื่อนคือเอากล้องไปโรงเรียนอะเอากล้องไปทั้งโรงเรียนไปทั้งมหาวิทยาลัยมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันติดตัวเราอยากเก็บทุกๆโมเมนต์ที่มีกิจกรรมหรือทำอะไรคือเรารู้สึกว่าเราอยากเก็บความทรงจำดีๆณช่วงเวลานั้นไว้แล้วเพื่อนเราก็จะแบบมีรูปดีๆกันหมดอะทุกช่วงเวลานึกออกปะมีบุญแท้ถ้าถามว่าทำไมถึงชอบถ่ายพอร์เทรตเนี่ยก็มันเป็นแบบเหมือนสิ่งมีชีวิตที่เราแบบสามารถสื่อสารได้คือเราเป็นคนชอบการสื่อสารแล้วเรารู้สึกว่าการถ่ายบุคคลเนาะมันสามารถสื่อสารได้เพื่อที่จะให้ได้ภาพออกมาให้มันเหมือนแบบที่มันเป็นเรากับเขารวมกันพี่มองทุกคนอะมันมีเสน่ห์หมดเลยมีเอกลักษณ์หมดเลยก็จำได้ว่าตอนที่พี่อุถ่ายรูปกิฟที่บาหลีคือเป็นครั้งแรกที่มีคนถ่ายรูปกิฟที่บาหลีแล้วมีคนถ่ายรูปแล้วแบบรู้สึกสวยอะรู้สึกจริงๆตอนนั้นเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเวลาคนเห็นรูปที่เราถ่ายอะแล้วเขารู้สึกว่าเขาภูมิใจอะเพราะเขาไม่มีโอกาสได้เห็นตัวเองในมุมนอกจากในกระจกใช่ภาพถ่ายมันเลยเป็นเหมือนเครื่องยืนยันว่าเฮ้ยเธอแบบควรค่าที่แบบจะเป็นภาพแบบนี้นะใช่เฮ้ยทาเลนต์กำลังจะมาแล้วอ้าวเธอนางแบบอยู่ตรงนู้นนู่นขอคุยกับแม่อ่านตู้ในกล้องซะงั้นคือเท่าที่รู้คือคนถ่ายพอร์เทรตเนี่ยจะมีเลนส์กันหลายช่วงเนาะเห็นมีตั้งแต่แบบบางคนก็ชอบเลนส์วายบางคนก็ชอบใช้เลนส์เทเลอย่างกิฟที่ถ่ายวิดีโอด้วยเนี่ยกิฟชอบใช้เลนส์35มิล f1.4 G Master เพราะว่าระยะมันแบบว่ากลางถ่ายวิดีโอได้ถ่ายรูปได้ถ่ายพอร์เทรตได้กลางคืนได้รู้สึกว่ามันเข้ามือกิฟที่สุดแต่กิฟอยากรู้ว่าคนที่ถ่ายพอร์เทรตเป็นประจำแบบพี่อูเนี่ยชอบใช้เลนส์ตัวไหนที่สุดเอาแค่ตัวเดียวแบบพอเห็นรู้แล้วว่าแบกมาทุกตัวเลยอยากรู้ว่าถ้าได้แค่ตัวเดียวเนี่ยชอบตัวไหนหนักใจอ่ะ อันนี้คือเลนส์แบบตัวโปรดถ้าให้เลือกแค่ตัวเดียวนะก็24-70 f 2.8 G Master Mark II สารพัดประโยชน์ตัวนี้คลาสสิกพอร์เทรตบางอย่างมันก็อยากจะเล่าสถานที่ด้วยเราก็ต้องมีระยะกว้างเก็บไว้ซึ่งแบบอย่างถ่ายท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยคือเราใช้เลนส์นี้เลยภาพซิกเนเจอร์พี่อุที่เป็นท้องฟ้าใช่คือเราเติบโตมากับระยะนี้เลยซึ่งเราจะแบบว่าสมมติว่าเราต้องถ่ายท้องฟ้ากว้างๆหรือแคบๆอะไรเงี้ยมันจะไปได้เยอะแล้วเวลาเราถ่ายพอร์เทรตอะโครงหน้าของคนอะมันไม่เหมือนกันคือมันจะไม่ได้แบบแมทได้กับทุกระยะแต่ชอบเลนทุกตัวนะ
ซอฟต์สกินแล้วแบบว่าหน้ามันจะแบบผิวมันจะสวยเลยนะ เธอรู้ไหมยาวไปคุยน่ารักอ่ะมันเหมือนกิ๊บจริงด้วยทรงผมเดียวกันพอสีขาวแล้วองค์ไม่มาเนาะคืออย่างถ้าด้วยงานที่กิ๊บทำเนี่ยคือกิ๊บถ่ายวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งทั้งสองอย่างเลยเนาะกิ๊บก็เลยจะชอบฟีเจอร์ Quick Switch ที่สุดเพราะว่าสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้อย่างรวดเร็วถ่ายวิดีโอเสร็จถอด ND ออก Quick Switch เป็นภาพนิ่งถ่ายภาพนิ่งต่อได้เลยอยากรู้ว่าพี่อูที่ถ่ายภาพนิ่งเนี่ยมีฟีเจอร์ไหนของ A7C2 ที่ชอบไหมขอขั้นก่อนได้ปะ Quick Switch มันอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ตรงนี้นี่ไงปั๊บอ๋อแสดงว่าเราก็ใช้อ้าวเหรอ ชอบมากดีเนาะแต่คือไม่รู้ว่าเรียกว่าโอเคไม่เป็นไรถ้าถามว่าพี่ชอบอะไรใน A7C2 อ่ะพี่รู้สึกว่าฟีเจอร์ Creative Look ตอบโจทย์พี่มากที่สุดเพราะว่าพี่เป็นแบบสายจบหลังกล้องตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเท่จริงจริงอันนี้พูดจริงเพราะว่าแบบว่าสมัยเรียนหรือสมัยแบบตั้งแต่มัธยมมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบว่ารอไฟล์อะไรอย่างเงี้ยมันยังมีความแบบซับซ้อนเกินไปสำหรับที่แบบจะส่งไฟล์อะไรต่างๆมันช้ามันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็จบหลังกล้องตลอดเลยพอมาเจอตัวนี้ก็คือรู้สึกว่ามันตอบโจทย์เราไม่ต้องแต่งอะไรเลยมันไม่ต้องแต่งจบหลังกล้องได้เลยอะไรอย่างเงี้ยหรือจะเอาเป็นพร็อพได้นะแต่มันจะร้องไม่หยุดมานั่งนี่มานอนไปเลยถ้าถามว่าชอบใช้เป็นพิเศษเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะใช้ VV2 แต่เมื่อกี้ที่ลองไปถ่ายกิฟมารู้สึกว่า FL ก็ชอบเหมือนกันกิฟชอบ FL พี่คิดว่ามันสวยทุกโทนขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าสถานการณ์นั้นแบบเหมาะกับโทนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาทำถึงมาทุกโทนอยู่แล้วกิ๊บชอบ FL เพราะว่ามันเป็นโทนฟิล์มเนาะเวลาถ่ายมันก็ดูแบบดูเป็นกิ๊บความหลังดูแบบนอสตาลเจียหน่อยอย่ารูปคนไม่คุยเลยไม่ถ้าไม่รูปมันร้องไงรูปเบาก็เป็นแบบว่าหนังดีไงคืองานทั้งกิ๊บทั้งพี่อูเนี่ยมันจะมีความแบบว่าให้น้องเขาอยู่ในกล้องเลยนะน้องเขาอยากมาเป็นเฟอร์นิเจอร์แต่ถ้าไม่รูปน้องเขาจะร้องน้องเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นโต๊ะกลางคืออย่างทั้งกิ๊บทั้งพี่อูเนี่ยงานจะมีลักษณะที่ว่าอยู่หลังกล้องด้วยแล้วก็ต้องอยู่หน้ากล้องด้วยคืออยากรู้ว่าพี่อุ๊มีประสบการณ์กับเรื่องนี้ยังไงคืออย่างกิ๊บอะจริงๆก็สบายใจที่จะอยู่หลังกล้องมากกว่าแต่ด้วยหน้าที่มันก็ต้องมีการต้องเอาตัวเองอยู่หน้ากล้องบ้างอยากรู้ว่าพี่อุ๊มีประสบการณ์เรื่องนี้ยังไงหรือว่าปรับตัวยังไงคือเริ่มแรกของพี่อะที่พี่ชอบถ่ายรูปเพราะว่าพี่เห็นภาพตัวเองตอนเด็ก พี่เห็นภาพตัวเองตอนเด็กแล้วพี่รู้สึกว่าพี่ไม่มีความทรงจำว่ามันเกิดอะไรขึ้นและพี่รู้สึกว่าภาพถ่ายมันสามารถแบบรีมายแบบเป็นไทม์แคปซูลในภาพถ่ายใช่แล้วมันเป็นสิ่งเดียวที่มันจะเล่าอดีตของเราได้โดยที่แบบมันไม่มีสิ่งไหนที่มันแบบมาแบบยืนยันว่าอดีตของเรามันมีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยพี่เลยถ่ายภาพเกือบทุกช่วงเวลาของการเติบโตของเราอะเพื่อที่แบบว่าจะมากลับมาดูแล้วแบบยืนยันว่าอ๋อช่วงเวลานั้นเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเลยดีจังเป็นเรื่องเป็นราวกิ๊บใช้วิธีดูแท็ก Facebook เอาว่าใครแท็กแต่ว่าก็ชอบอะรู้สึกว่าแต่ละช่วงวัยมันมีเสน่ห์ของมันเลยแบบว่าเฮ้ยแบบเนี่ยกิ๊บช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาเบ่งบานของกิ๊บนะเลยอยากให้กิ๊บอะได้มีรูปพอร์เทรตสวยๆก็เลยชวนทำโปรเจกต์นี้อะไรอย่างเงี้ยที่สุดเลยคือกิ๊บไม่ค่อยมีใครมาถ่ายรูปกิ๊บจริงจังมาก่อนเลยอันนี้เพิ่งจะเป็นครั้งที่2ในชีวิตที่มีแบบช่างภาพมาถ่ายรูปกิ๊บเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้นี่คือครั้งที่2ไม่เคยจ้างช่างอะไรช่างถ่ายอย่าพูดมากสิลูกนัตโตะบอกว่าพูดเยอะกับเราแล้วตอนเนี้ยอีกคำถามที่กิ๊บอยากจะรู้ในฐานะคนที่ไม่ได้เป็นนางแบบเวลาพี่อูถ่ายคนที่เป็นคนทั่วไปที่ไม่ได้โพสท่าเก่งไม่มั่นใจหน้ากล้องแบบกิ๊บอย่างเงี้ยหรือว่าอยู่หน้ากล้องแล้วเกรงมีเทคนิคยังไงจริงๆกิ๊บก็พอพูดได้แล้วนะเพราะว่าพี่อูถ่ายกิ๊บแล้วแต่ให้เขาตอบเองดีกว่าคือพี่อะเริ่มต้นจากการถ่ายรูปคนธรรมดามาก่อนถ่ายเพื่อนๆก็เรียกว่าคนธรรมดาเนาะถ่ายรับปริญญาเราถ่ายมาประมาณ5ปีมันก็เลยทำให้เราอะเข้าใจธรรมชาติของคนว่าเวลาที่เขาว่ามาอยู่หน้ากล้องอะเขาจะมีปฏิกิริยายังไงตอนอยู่หน้ากล้องค่อยๆเหมือนแบบให้เขารู้สึกว่าเราเป็นเซฟโซนของเขาอะไรอย่างเงี้ยคือต้องให้เขามั่นใจก่อนว่าเราจะถ่ายเขาออกมาดูดีซึ่งถ้าสมมติเขาจ้างเราจริงอันนี้ซึ่งถ้าเขาจ้างเรามันก็คือมันก็ได้แต้มบุญมาส่วนหนึ่งแล้วไงว่าเขาก็ชอบงานเราจะบอกทุกคนว่าถ้าสมมติว่า
อยากถ่ายให้ดูออกมาเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยพี่อยากให้สังเกตเยอะๆตอนที่ยังไม่ได้ถ่ายคือใช้วิธีการแบบดูอาจจะดูฟุตปริ้นท์หรือว่าดูอินสตาแกรมของนางแบบหรือดูคนนั้นนะว่าเขาเป็นยังไงเวลาเขาเคลื่อนไหวย ายหนู นาโตะ ยายหนูอยากอยู่ในซีน คือพี่อะแบบจะชอบให้ดูเขาตอนเคลื่อนไหวว่าเวลาเขายิ้มจังหวะแบบไหนมันถึงจะแบบเฮ้ยเขาดูสวยอะเขาดูมีเสน่ห์อะมุมหน้าแบบไหนของเขาที่ดูแบบดูมีเอกลักษณ์ดูแบบว่าหน้าแบบนำเสนออะไรประมาณเนี้ยจริงเธออยากคิดว่ามันหนักมันเบามากใช่ เบามากอ่ะ จริงๆนี่คือแบบไม่ได้แสดงจริงคือว่าเบาจริง พี่อู๋เคยได้ยินเรื่อง perception ของคนทั่วไปไหมว่าถ่ายรูป portrait ด้วย Sony แล้วหน้าเหลืองผิวติดเหลือง คือส่วนตัวกิ๊บอะใช้ Sony มาตั้งแต่แรกก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหามาก แต่ถ้าเทียบรุ่นใหม่รุ่นปัจจุบันอย่างเงี้ยกับรุ่นแรกๆที่กิ๊บใช้อะก็รู้สึกว่าสีผิวมันสวยขึ้นเยอะ ก็เลยอยากรู้ว่าพี่อู๋ตอนเนี้ยใช้ Sony แล้วเป็นยังไงเรื่องสีผิว เรื่องที่บอกว่าติดเหลืองเอาจริงๆไม่เคยได้ยินอะ จริงเหรอ แรงมาก แบบว่าพี่ไม่ค่อยได้แบบสนใจแบบมากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นคนถ่ายสีผิวสวยอยู่แล้วก็เลยอยากรู้ ใช่ ว่า เป็นคนซีเรียสเรื่อง ยังไง สีผิว แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วแบบว่าถ้าถามว่าโทนผิวพี่จะแบบน่าจะติดมาทางโทนแดงโทนชมพูมากกว่าโทนเหลือง พี่รู้สึกว่าโซนี่อ่ะผิวมันเป็นผิวมวลผิวมันเป็นเหมือนผิวจริง ๆ ที่ตาเราเห็นนะ เอาตรงๆเลยนะคือสีจริงเลยอะสมมติว่าคนนี้ผิวติดเหลืองมันก็จะได้ผิวติดเหลืองมา ที่ถูกต้อง ใช่คือมันไม่ได้มีแบบความแบบ ปรุงแต่งอะไร ปรุงแต่งอะไรมากแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะพี่ก็จะใช้แบบ creative look ผสมกับ soft skin effect soft skin effect ใช่เพราะว่าถ้าสมมติว่าส่วนใหญ่พี่ถ่าย portrait ผู้หญิงเนาะเขาก็จะอยากได้แบบ ผิว ไม่ได้ สวย ไม่อยากให้เห็นรูขุมขนชัดหรือว่าอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่า soft skin effect เนี่ยมันกำลังดีรู้สึกว่ามันสมจริงอ่ะ มันเลือกระดับได้ low medium ใช่ถ้า high สมมติว่าคนนี้ผิวดีอยู่แล้วก็โลพอ เหมือนถ่ายกิฟต์เนี่ยค่ะก็โล เพราะผิวดีอยู่แล้วจริงๆแต่ถ้าสมมติว่าคนไหนที่เขาดูมีความแบบคอนเซิร์นเรื่องผิวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราชอบสไตล์การที่มันให้มันดูฟุ้งๆละมุนน่ะ ก็เปิดเลย ก็จะเปิดแบบ High มีเดียม เอา medium high อันเนี้ยคือ แล้วแต่คนแล้วกัน เราอยากให้ดูเป็นเฉพาะบุคคลดีกว่าว่าเหมาะกับแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย โอ้ยอันนี้สวยมาก อันนี้นางเอกเลยอ่ะจ้าอยากเห็นเอ้ยสวยจริง งานวิดีโอคลิปคือแบบสวยทุกอันเลยอะ ขอบคุณค่ะ พี่อยากรู้ว่าคลิปเกรดสีวิดีโอยังไง แบบใช้ฟีเจอร์ไหนในแบบในกล้อง คือถ้ากิฟถ่ายวิดีโอเนี่ยกิฟชอบใช้โปรไฟล์ S-Log 3 เพราะว่าเวลาเอามาเกรดสีอะไรมันจะค่อนข้างยืดหยุ่นเอามาปรับนู่นปรับนี่ทีหลังได้ แต่ว่าบางงานที่แบบว่าเขาเรียกอะไร S-Log มันปรับยากไงไม่ใช่ทุกคนจะปรับได้แล้วมันใช้เวลา ใช่ ถ้าต้องการอะไรแบบง่ายๆ ไวๆ จบหลังกล้องได้แบบถ้าเป็นเวอร์ชัน PU เนาะจบหลังกล้องได้กิ๊บก็จะใช้ตัว S Cinetone S Cinetone มันคือเขาเรียกอะไรโปรไฟล์สีที่เขาเอามาจากกล้อง Sony Venice ที่เป็นกล้องถ่ายหนัง ซึ่งเขาก็จะแบบขึ้นชื่อว่าสีผิวสวยมาก พี่ลองใช้แล้ว ลองแล้วเหรอ โคตรดี จริงเหรอใช่ไหมสวยนะ ใช่ สวยนะ แบบดีมาก สวยเลยง่ายสวยง่ายใช้ง่าย ใครที่แบบไม่อยากจะไปย้อมสีอะไรตอนตัดต่อวิดีโออันนี้คือจบเลยสวยกิ๊บอยากรู้ว่าโปรเจกต์ไหนล่าสุดที่พี่อุชอบนอกเหนือจากโปรเจกต์นี้เพราะกิ๊บก็ รู้อยู่แล้วว่าพี่ชอบใช่ไหมรู้อยู่แล้วว่า รู้ ตั้ง อยู่ แต่ แล้ว ที่กิฟบอกอะคือใจมันก็เต้นแล้วอะว่าแบบจะมาถ่าย แค่เราคุยกันในไลน์เราก็ตื่นเต้นแล้วอะ ตื่นเต้นแล้วว่าอยากถ่ายกิฟอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราอยากถ่ายกิฟนานแล้ว ใช่พี่อูพูดมานานแล้วพูดมาตั้งแต่ปีที่แล้วก็เลยอยากรู้แล้วถ้านอกจากอันเนี้ยนอกจากโปรเจกต์เนี้ยมีโปรเจกต์ไหนที่แบบถ่ายแล้วรู้สึกใจฟูเหลือเกิน เอาจริงๆคือความรู้สึกที่มันแบบมันขึ้นมาแบบรู้สึกแบบป๊อปขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็คือตั้งแต่เริ่มเปลี่ยนมาใช้โซนี่เพราะเรารู้สึกว่ามันเหมือนเราได้แบบกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะที่มันแบบไม่รู้อะไรมากเท่าไหร่อะแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราตื่นตัวในการที่แบบว่าจะเรียนรู้แบบ
เทคนิคใหม่ๆหรือเรียนรู้ฟีเจอร์ใหม่ มันเหมือนได้ของเล่นใหม่แล้วต้องหัดใช้ หัดใช้ใหม่ ไอ้ความหัด ใหม่ แล้วความหัดใช้มันสนุกนะ ใช่ มันสนุกตรงที่เหมือนเราได้เรียนรู้แล้วมันตื่นเต้นเนาะถ้าถามว่าชอบอะไรมากที่สุดตั้งแต่ใช้โซนี่มาเนี่ยทำโปรเจกต์กับโซนี่มาเนี่ยฮ่องกง โอ้โหโปรเจกต์สวยมาก อันนั้น ชอบมาก อันนั้น ชอบ คือ มาก ครั้งแรกที่แบบว่าถ่ายนางแบบกับโซนี่แล้วก็ฮ่องกงรู้สึกว่ามันแบบด้วยความตื่นเต้นที่มันเป็นกล้องใหม่อยู่แล้วเนาะแล้วตื่นเต้นไปอีกตรงที่เราสื่อสารไม่ได้คือในใจอะคือเครียดมากนะหมายถึงว่าเฮ้ยมันจะออกมาเป็นยังไงคือมันเป็นความรู้สึกที่มันแบบประทังประเท อะดรีนาลีน เขาเรียกประทังประเทแปลว่าประทังประเท ประเด ประดังกระอักกระอ่วนอยู่ข้างในมันตื่นเต้นไปหมดเลยอะเข้าใจไหมบอกว่า เข้าใจ เฮ้ยก็พูดไม่ได้แล้วแบบจะไปถ่ายที่ไหนดีว่าแบบว่านู่นนี่นั่นแต่รูปออกมาคือสวยมาก จึง แล้วทุกคน จึง ก็ มาก ทักบอกว่าแบบ สวยมากเซตนั้นอะ งานเนี้ยดูแบบพี่อุยกระดับ จริง จริงอันนั้นสวย ซึ่ง มา เรา ก อะไม่รู้เพราะเราเครียดเลยรู้สึกว่าถ้าไปต่างประเทศอีกเราอยากถ่าย โล แบ โก้ บคนที่นั่นคนของที่นั่น พี่ยังไม่กล้า นรู้สึกว่ามันแบบมันแปลกใหม่แล้วมันสนุกกับการถ่ายรูปมากขึ้นเลย ต้องลองบ้างแหละเอาไหมเราฮ่องกง งานนี้กิ๊บรู้สึกเป็นเกียรติมากที่พี่อุมาถ่ายรูปให้ แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลย ใครที่อยากติดตามพี่อุสามารถไปติดตามได้ที่เพจมานีมีใจเลยนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า เช็คหน้าแล้วไม่โอเวอร์นะ หน้า หรือแบบ พี่รู้ แด สึก ด ว่า ล สั ง ง หน้า เคราะห์ แล้วมัน แดด เวิร์กไหมให้ขยับหลบไหม หน้าไม่โอเวอร์แต่ตรงเสื้อเนี่ย เสื้อพี่เหรอ หรือจะขยับหลบไหมหน่อยหนึ่งพี่อุได้ปะ เป็นไงครับรูป สวย สุดย ไม่ อด เคยมีใครถ่ายแล้วออกมาดูเป็นนางเอกญี่ปุ่นแบบนี้มาก่อนเลย ตรงสไตล์ ตรงสไตล์เขาแต่ ไม่ เราจะถ่ายเขาออกมาเป็นยังไงก่อนยังนึกไม่ออกเลย แต่น่าจะได้แหละ คงไม่เคยโดนถ่ายแบบจริงๆจังด้วยปะ ไม่เคยหมายถึงว่า เออ กิฟไม่เคยโดนใครถ่ายจริงๆอาการมาก่อนไม่เคยจ้างตากล้องมาช่วยถ่ายจริงจังแบบถ่ายตัวเองขนาดนี้มาก่อนเลยนี่ครั้งแรกค่ะ นอกนั้นก็คือเป็นเพื่อนๆถ่ายครั้งแรก ก็คิดว่าพี่เป็นเพื่อนก็ได้นะ ก็ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือน ไม่เหมือนเหรอ ไม่ของพี่มีความแบบเป็นตากล้องเพื่อตั้งใจถ่ายคลิปไง อ๋อ แต่ว่าเพื่อนๆอ่ะก็คือถ่ายไปเรื่อยไงไม่ได้แบบ ถ่ายไปเรื่อย หมายถึงไม่ได้ตั้งใจถ่ายคลิป อ๋อ กิฟไม่ใช่แบบ น้ำ นางเอกของเขาไง